ผิดหรือเปล่าสวัสดีครับผมเด็กนายตะวัน32ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/5เลขที่5ครับผมเด็กชายยนต์เสนาสุขชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/5ครับเลขที่4ครับผมเด็กชายบัณฑิตชัยรัตน์ชั้นม3/5เลขที่10ครับนี้จะมาทำเมนูไอ้มาม่าใส่ไข่ครับตอนนี้เราได้เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วครับมาดูวัตถุดิบกันเลยครับไข่นะครับเอ็กครับ2ครับมาม่าครับภาษาอังกฤษมาม่าใส่น้ำมันพืชก็อ้อยนี่ก็ไส้กรอกนี่ก็แฮมภาษาอังกฤษแฮมแล้วก็อันนี้ก็เป็นหอมแดงนะครับหรือไอเชลเลตแล้วก็ต้นหอมนะครับ spring onion ใส่ลงไปใส่ให้หมดต้องกระเด็นใส่มาม่าตามลงไปคนมันผัดมากกว่าทอดเลยนี่เราก็ได้การทำแล้วครับนี่ก็ใส่ไข่ครับมองว่ามันผัดมากกว่าไข่เจียวทอดเลยนี่เรามากใส่ไข่ให้ไข่มันรั่วไปเนี่ยวันนี้บ้าหรือเปล่าให้ไข่มันรั่วฝั่งนี้เลยรอครับนี่ก็รอมันตายเชื่อไปเลยนะเดี๋ยวไว้ว่าอยู่เราได้ทำเรียบร้อยเสร็จแล้วครับทีนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับกับการทำอาหารนะครับ